สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนวันนี้เนี่ยอิงก็จะหน้าแดงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งไปยิงเลเซอร์มาละครับหัวข้อในวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่อิงอยากพูดถึงมานานมากแล้วนั่นก็คือสกินแคร์ไวท์เทนนิ่งหรือว่าเพิ่มความกระจ่างใสปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเป็นเซกเมนต์หนึ่งของโลกสกินแคร์ที่มีคนโต้เถียงแล้วก็มีคนให้ความสนใจเยอะมากตัวเลขเนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นตลาดที่มีมูลค่ามากกว่า400,000 ล้านบาทนะครับภายในอีก4ปีข้างหน้ามากกว่าการส่งออกข้าวทั้งหมดจากประเทศไทยใน1ปีถึง4เท่าเพราะอะไรตอบง่ายๆเลยว่าสังคมเนี่ยมักมองว่าผิวขาวกับผิวกระจ่างใสเนี่ยเท่ากับสวยแต่อิงเชื่อเลยนะว่าความงามเนี่ยมันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรเอา beauty standards ของเราเนี่ยไป judge หรือว่าไป bully สีผิวคนอื่นทุกคนควรมี freedom ที่จะเลือกชอบสีผิวอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองมั่นใจโดยที่ไม่ต้องรู้สึกกดดันจากคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในสังคมนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากขาวเนี่ยอย่ารู้สึกกดดันที่จะต้องเปลี่ยนสีผิวตัวเองเพราะว่า beauty standard ของป้าข้างบ้านคนหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณอยากขาวขึ้นเพราะคุณชอบแบบนั้นคุณมั่นใจแบบนั้นเนี่ยอิงก็เคารพในการตัดสินใจของคุณอิงถึงอยากทำวิดีโอนี้มานานมากแล้วนะครับเพราะรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยโดนแบรนด์ต่างๆหลอกลวงเอาเปรียบแล้วก็ขายครีมอันตรายให้เยอะมากเพราะฉะนั้นในช่วงแรกของวิดีโอวันนี้เนี่ยอิงจะมาตรวจเช็คสารอันตรายพวกนี้ในครีมดังจาก TikTok แล้วก็ Shopee นะครับและในช่วงท้ายของวิดีโอเนี่ยอิงก็จะแนะนำรูทีนผิวขาวงบประหยัดที่วิจัยชี้ว่าปลอดภัยเห็นผลจริงนะครับแล้วก็สำหรับทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยด้วยเพื่อให้คนที่อยากขาวขึ้นไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามเนี่ยไม่ต้องพึ่งครีมเถื่อนวิดีโอนี้ไม่ได้รับสปอนเซอร์จากใครนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าโอเคครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับส่วนผสมไวท์นิ่งที่ควรวิ่งหนีกันก่อนดีกว่าเนาะอย่างแรกเลยคือสเตียรอยด์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสารที่ช่วยลดอาการอักเสบได้นะครับแล้วก็ใช้ในการแพทย์มายาวนานแล้วสามารถทำให้เม็ดสีในผิวลดลงแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสได้ด้วยแต่ต้องใช้ภายใต้ความควบคุมของแพทย์อย่างเคร่งครัดเพราะว่าถ้าใช้ต่อเนื่องยาวนานเนี่ยมันมีผลข้างเคียงเยอะมากนะครับทำให้หน้าติดสารได้นะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า topical steroid damaged faceซึ่งอาจประกอบไปด้วยผิวที่บางจนเห็นเส้นเลือดนะครับสิวผื่นรอยดำปัญหาล้านเจ็บเลยซึ่งใช้เวลารักษาหลายปีถึงจะหายส่วนผสมอย่างที่2ที่ต้องเลี่ยงเลยเนี่ยก็คือปรอดหรือว่า mercury ปรอดเนี่ยสามารถทำให้ผิวเราหยุดผลิตเม็ดสีได้ขาวเร็วแบบโฆษณาโอโมแน่นอนแต่ว่าอันตรายแล้วก็เป็นพิษต่อร่างกายมากๆนะครับในปี 2019 เนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าห้องฉุกเฉินเพราะว่ารู้สึกปวดเมื่อยแล้วก็อ่อนแรงซึ่งหมอเนี่ยมาพบที่หลังว่านางใช้ครีมที่มีปลอดอยู่เยอะมากสรุปตอนนี้เนี่ยผู้หญิงคนนั้นเขาพูดไม่ได้แล้วก็เป็นอัมพาตไปเลยนะครับทีนี้เนี่ยหลายคนอาจคิดว่าถ้าเกิดแบรนด์ต่างๆเนี่ยมีเลขจดแจ้งอย.มาแล้วแปลว่ามันต้องปลอดภัยใช่ไหมไม่จริงเลยนะครับแบรนด์พวกนี้เนี่ยเขาอาจจะยื่นสูตรที่ไม่มีสารอันตรายเพื่อให้อย.เนี่ยอนุมัติแต่พอมาผลิตจริงเนี่ยกลับใส่มาจุกๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงได้สั่งครีมดังจาก TikTok แล้วก็ Shopee ยอดขายหลักร้อยหลักพันมาแล้วเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกันดูนะครับว่าเขามีสารพวกนี้อยู่ในนั้นหรือเปล่าคุณ X เทิร์นเต่าเนี่ยเขาเคยทำไปแล้วในวิดีโอเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับอิงแนะนำให้เพื่อนๆลองไปดูมากเพราะเจอสารในครีมทุกตัวที่สุ่มตรวจเลยวันนี้เนี่ยอิงมีชุดตรวจอยู่ใน lab พอดีนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าต้นปี 2022 แล้วเนี่ยยังมีครีมพวกนี้แพร่หลายอยู่ในโลกออนไลน์หรือเปล่าเดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อนนะครับเพราะว่าไม่อยากแม้แต่จะให้ผิวมือเนี่ยสัมผัสครีมพวกนี้แล้วก็ขอไม่เปิดเผยชื่อแบรนด์นะครับเพราะว่าไม่อยากนอนคุกนะ ยังอยากเป็นยูทูบเบอร์อยู่นะครับ you gotta pick and choose your fights man อันแรกนะครับเป็นเหมือนครีมเบอร์รี่นะโอเคอันนี้เขาบอกว่าสวยขาวเหมือนกับสาวเกาหลีนะครับเป็นครีมไข่มุกนะครับกระปุกปิดไม่ได้อีกโอ้ยพบว่าครีม3ใน4มีสเตียรอยด์แล้วก็3ใน4ก็มีปรอดเหมือนกันนะครับเอาละครับแล้วนี่ก็คือผลที่ได้จากการตรวจเนอะเอาจริงๆเนี่ยไม่ได้ตกใจนะแต่ว่าแค่ผิดหวัง
คืออิงได้ DM จากเพื่อนๆที่ส่งรูปหน้าตัวเองที่ติดสารมาให้อิงเกือบทุกวันเลยถามว่าต้องทำยังไงต้องรักษายังไงแล้วก็จิตตกมากมันทำให้อิงใจสลายมากเลยทุกคนแบบ it's heartbreaking แล้วครีมพวกนี้เนี่ยขายกันเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นเลยนะสงสารใครที่ซื้อใช้แล้วก็ต้องกลับมาหาหมอรักษากันอีกทีนึงแล้วยังไงพอแบรนด์พวกนี้เนี่ยโดนด่าว่าใช้สารอันตรายชอบแก้ตัวว่าคุณไปซื้อของก๊อปมาหรือเปล่าขอโทษนะพูดไม่เกรงใจนักก๊อปเลยของแบบนี้เนี่ยพวกเขายังเมินเลยนะครับขออนุญาตใส่ถุงซิปล็อกเอาไว้ก่อนละกันส่งลงนรกนะครับโอเคครับ moving on เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าคุณอยากผิวสีอ่อนลงแบบปลอดภัยแล้วเห็นผลเนี่ยต้องทำยังไงก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจแบบเร็วๆกันก่อนเนอะว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยสีเข้มขึ้นตั้งแต่แรกถ้าอธิบายแบบง่ายๆเลยเนี่ยผิวชั้นล่างของเรามันจะมีโรงงานผลิตเม็ดสีเมลานินนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะเกิดมาด้วยโรงงานที่ผลิตเยอะและแน่นอนมันก็จะถูกสั่งการให้ผลิตเพิ่มด้วยหลังจากที่โดนแสง UV พอผลิตเสร็จแล้วเนี่ยเม็ดสีมันก็จะถูกนำใส่รถขนส่งเคอรี่นะครับแล้วก็เดินทางไปสู่ผิวหนังชั้นบนจนกลายเป็นผิวสีเข้มที่เราเห็นกันนั่นเองเพราะฉะนั้นรูทีนกระจ่างใสที่ดีที่สุดเนี่ยควรมองหาส่วนผสมอะไรบ้าง 1. ส่วนผสมที่จะป้องกันผิวจากแสง UV หรือว่า sunscreen นั่นเอง 2. ส่วนผสมที่จะปิดประตูโรงงานเม็ดสีหรือว่า tyrosinase inhibitor 3. ส่วนผสมที่จะเจาะยางล้อรถเคอรี่ไม่ให้มันขนส่งได้หรือ melanosome transfer inhibitor และสุดท้ายส่วนผสมที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวชั้นบนนะครับให้เม็ดสีที่อยู่ด้านบนอยู่แล้วเนี่ยมันหลุดออกไปได้เร็วขึ้นหรือ exfoliator ซึ่งรูทีนผิวกระจ่างใสขั้นเทพเนี่ยควรประกอบไปด้วยส่วนผสมต่างๆที่จะช่วยทำทั้ง 4 อย่างนี้ได้นั่นเองถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มจากส่วนผสมกัน UV หรือว่า sunscreen กันก่อนละกันเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในรูทีนนี้เลยเอาจริงๆเนี่ยแค่คุณเลี่ยงแสงแดดแล้วก็ให้เวลากับผิวตัวเองเนี่ยผิวคุณก็ขาวได้เยอะแล้วนะครับเพราะเวลาไม่มีแสงเนี่ยผิวคุณก็จะผลิตเม็ดสีน้อยลงทันทีแล้วเวลาเลือกครีมกันแดดเนี่ยให้ดู2อย่างหลักๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือค่า SPF หรือว่าค่าที่วัดการป้องกันแสง UVB แล้วก็ค่า PA ซึ่งใช้วัดการป้องกันแสง UVA ส่วนตัวเนี่ยอิงจะหา SPF 50 บวกแล้วก็ PA บวก4ตัวเอาไว้เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ค่าการป้องกันที่สูงที่สุดอิงก็เคยมีวิดีโอแนะนำครีมกันแดดมาเยอะอยู่นะครับก็สามารถย้อนดูได้นะครับว่ามีอันไหนที่แบบจึงๆบ้างส่วนตัวที่อิงกำลังใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือตัว Purito Daily Go To Sunscreen SPF 50 plus PA บวก4ตัวนะครับราคา720แต่ได้60 ml ตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดประเภทไฮบริดนะครับแล้วก็เขาใช้ฟิลเตอร์กันแสงรุ่นใหม่ๆเยอะเลยอย่างเช่น Cinesorb S Uvinol A+ แล้วก็ Uvinol T 150นะครับอิงก็ชอบเลยนะครับเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันนุ่มแล้วก็เบาไม่เหนอะเลยนะครับไม่วอกแล้วก็ไม่ใส่น้ำหอมด้วยที่สำคัญก็คือมีค่าการป้องกันที่สูงนะครับซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ได้ส่งไปทดสอบบนผิวมนุษย์จริงที่อเมริกากับเกาหลีมาแล้วเพื่อให้มั่นใจว่าค่าเนี่ยมันตรงปกนะครับช่วงนี้เนี่ยก็เลยใช้อันนี้แบบเพลินๆเลยทีเดียวนะครับอ๋อสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือทาให้ถูกปริมาณนะครับนั่นก็คือ1/4 ช้อนชาสำหรับแค่หน้าเท่านั้นไม่งั้นเนี่ยได้ค่าป้องกันไม่ถึง SPF 50นะครับแล้วสำหรับผิวตัวล่ะอันนี้เนี่ยมีออปชั่นให้เลือกในตลาดเยอะมากเช่นกันแต่ปัญหาที่เจอคือกันแดดส่วนใหญ่ในตลาดไทยเนี่ยมีเนื้อที่เกลี่ยง่ายซึมดีเหมือนเซรั่มแต่แลกมาด้วยการป้องกันที่ไม่เพียงพอนะครับ SPF ไม่ถึง50 PA บวกไม่ถึง4ตัวแต่ตัวหนึ่งที่คิดว่าเขาหาสมดุลระหว่างเนื้อที่ดีแล้วก็ค่าป้องกันที่สูงสุดได้ดีเลยเนี่ยก็คือตัว Vaseline Healthy Bright SPF 50 plus PA บวก4ตัวอันนี้นะครับราคาแค่260 บาทสำหรับ320 ml ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Hybrid Sunscreen เหมือนกันนะครับแล้วเขาก็ใช้ฟิลเตอร์กันแสงตั้ง6ตัวน่ะถึงแม้ว่าจะเป็นฟิลเตอร์รุ่นเก่าๆเนี่ยแต่ว่าราคาเขาดีมากนะครับอิงก็เลยให้อภัยเนื้อเขาเนี่ยมันจะหนักกว่าพวก PA บวก3ตัวในตลาดนะแต่ส่วนตัวเนี่ยอิงยอมหนักหน่อยเพื่อการป้องกันที่สูงขึ้นแต่ว่ามีกลิ่นแรงนะครับเหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้แต่เป็นดอกไม้ปลอมนะที่มีน้ำหอมสังเคราะห์มาฉีดอีกที ใครแพ้น้ำหอมก็ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่ากันแดดตัวเนี่ยแทบจะหาแบบ fragrance free ไม่มีเลยทีนี้ปริมาณที่ถูกต้องที่ต้องใช้สำหรับตัวเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เพื่อนๆจะต้องตกใจเพราะมันคือ30 ml นะครับหรือว่าแก้วช็อต1แก้วนั่นเองถ้าคิดว่าวัดก้าน1ช็อตเนี่ยทรมานแล้วมาเจอกันแดด1ช็อตซะก่อนแปลว่าถ้าเกิดคุณใช้อย่างถูกวิธีนะหลอดนี้ทั้งหลอดอ่ะต้องหมดภายใน7วันครับพระเจ้าช่วยหรือว่านี่อิงควรทำ
ำครีมกันแดดตัวขายจะใช้ยังไงหมดถามหน่อยจะใช้ยังไงหมด เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้หรือว่าตัวอื่นๆที่อิงพูดถึงในวิดีโอวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะครับอิงก็จะได้ค่าขนมเล็กน้อยถ้าเกิดคุณซื้อผ่านลิงก์พวกนั้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องรู้สึกกดดันเลยอยากกินกันแดดนะครับล้อเล่นอ่ะทีนี้เราไปกันต่อที่กลุ่มส่วนผสมที่จะช่วยปิดประตูโรงงานหรือว่า Tyrosinase inhibitor กันบ้างส่วนผสมที่ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นในด้านนี้มากๆเลยเนี่ยก็คือวิตามินซีและสกินแคร์ที่คิดว่าราคาโอเคมากเลยสำหรับส่วนผสมกลุ่มนี้เนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับ SOS VC X3 Treatment Essence นะครับราคาเต็มอยู่ที่590 บาทสำหรับ170 ml ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้อนุพันธ์วิตามินซีอยู่หลายตัวมีโซเดียม ascorbyl phosphate นะครับที่งานวิจัยชี้ว่าในปริมาณ 3% เนี่ยสามารถช่วยยับยั้ง Tyrosinase ได้ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็อยู่บนของ ingredient list นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้เปอร์เซ็นต์ที่แท้จริงมาหรอกมี ethyl ascorbic acid ด้วยนะครับซึ่งในปริมาณ 2% เนี่ยมีวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยเรื่อง brightening ได้บนผิวมนุษย์จริงเลยสุดท้ายเนี่ยมีตัว ascorbyl tetraisopalmitate ด้วยนะครับซึ่งวิจัยชี้ว่าใน 2% ก็สามารถช่วยเรื่อง brightening ได้เหมือนกันแต่ดูแล้วเขาน่าจะใส่มาน้อยกว่านั้นนะก็อาจจะไม่ได้เห็นผลชัดเจนเท่ากับที่เห็นในงานวิจัยโดยรวมเนี่ยเขาก็มีวิตามินซีมาหลากหลายนะก็น่าจะหวังผลได้บ้างและส่วนตัวอิงก็คิดว่าเห็นผลดีนะครับที่สำคัญเนี่ยก็คืออิงว่าปริมาณเขาก็ให้มาจุๆนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากอิงก็จะใช้สำหรับทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะครับไปกันต่อเลยที่กลุ่มส่วนผสมที่จะช่วยเจาะยางล้อรถ Curry ไม่ให้ส่งเม็ดสีขึ้นไปผิวด้านบนส่วนผสมที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีมากที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันเนี่ยก็คือ Niacinamide นั่นเองตัวหนึ่งที่ใช้หมดไปแล้ว1หลอดนะครับกำลังจะขึ้นหลอดที่2ก็คือ Molecology Starter Soft Cream ราคา690สำหรับ50 ml อ่ะมาช่วยคุณพี่ขายของนะครับไม่เอาตรงๆถ้าเกิดไม่ดีเนี่ยอิงก็ไม่แนะนำอยู่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเขาใส่ Niacinamide มาให้ 3% นะครับซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่วิจัยรองรับว่าสามารถหวังผลในด้าน brightening ได้หรือว่าการลดไอตัว melanosome transfer ที่อิงได้บอกไปนั่นเองแล้วก็เขามีส่วนผสมอันนึงที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับนั่นก็คือ acetyl hexapeptide 1หรือว่าชื่อทางการค้าเนี่ยชื่อว่า Stellite นะครับทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาชื่อ Lipotrue เขาก็ได้ทำงานวิจัยบนผิวมนุษย์จริงและชี้ว่าเห็นผลของการผลิตเม็ดสีที่ลดลงหลังจาก 2 เดือนของการใช้นะครับเอาตรงๆเนี่ยอิงว่าสูตรนี้เขาทำเนื้อออกมาได้เหมาะกับทุกสภาพผิวมันเป็นเนื้อแนวเซรั่ม emulsion เบาๆนะครับที่ชุ่มชื้นมากแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะครับใช้ได้แบบจอยๆเลยมี hyaluronic acid มาให้2ขนาดโมเลกุลนะครับตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่ข้างบนเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นตรงนั้นในขณะที่ตัวเล็กเนี่ยมันก็จะลงไปได้ลึกหน่อยนะครับเพื่อทำให้ผิวเนี่ยมีความดูอิ่มน้ำแล้วก็ชุ่มชื้นจากภายในก็โอเคเลยนะสำหรับตัวล่ะมีอะไรบ้างที่แนะนำได้นะครับโอ้ตัวนี้เนี่ยอิงภูมิใจนำเสนอมากทุกคนตัว Vaseline Pro Derma Niacinamide Brightening Body Lotion นะครับราคา359สำหรับ250 ml ตัวนี้เนี่ยเขาใส่ Niacinamide เกรดดีนะครับมาให้ถึง 5% เลยแล้วก็มี Hexyl Resorcinol นะครับเป็นส่วนผสมที่น่าประทับใจมากเพราะว่ามีงานวิจัยที่ทำบนผิวมนุษย์จริงแบบ double blinded แล้วก็มียาหลอกมาเปรียบเทียบด้วยชี้ว่าในปริมาณแค่ 0.5% เนี่ยสามารถทำให้ผิวกระจ่างใสได้มากขึ้นถึง 88% เลยส่วนตัวเนี่ยอิงแอบตกใจว่ามีส่วนผสมนี้มาด้วยเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยอิงเพิ่งรีวิว counter brand ราคาแบบ 5,000 กว่าบาทนะครับที่ใส่ตัวเนี้ยคู่กับ Niacinamide 5% มาเหมือนกันแต่นี้มาในโลชั่นแค่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับอิงว่าคุ้มมากเนื้อน้องเขาเนี่ยก็ซึมเร็วนะครับแล้วก็รู้สึกสบายผิวมากเลยอิงบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เซตมาตรฐานไว้ค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับ body care ในปี 2022 เอาละครับมาถึงกลุ่มส่วนผสมสุดท้ายตัวที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเราให้เม็ดสีที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันหลุดออกไปได้เร็วขึ้นซึ่งอิงแนะนำว่าให้หาในสบู่หรือว่าโฟมที่มีกรดอ่อนๆในขั้นตอนนี้เนี่ยจำไว้เลยว่าอะไรที่แห้งแล้วก็รุนแรงไม่ได้แปลว่าดีกว่าอย่างเช่นพวกสบู่เบนเน็ตที่มีค่าเป็นด่างสูงหรือว่าสครับต่างๆที่ทำให้ผิวเนี่ยรู้สึกแห้งมากๆเป็นไอเดียที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าแน่นอนมันทำให้ผิวคุณขาวแบบชั่วคราวอยู่แล้วแหละเพราะมันเหมือนคุณขูดผิวหนังชั้นนอกออกไปหมดแล้วอ่ะมันทำให้ผิวบางแล้วก็เกราะป้องกันผิวโดนทำลายนะครับแล้วสังเกตไหมว่าเวลาคุณไปเจอแดดหรือว่ามลภาวะเนี่ยผิวเนี่ยจะคล้ำกว่าเดิมซะอีกเพราะฉะนั้นให้เลือกอะไรที่อ่อนโยนค่อยๆผลัดเซลล์นะครับแล้วก็เคารพผิวของเราตัวหนึ่งที่แนะนำบ่อยมากนะครับส่วนเพื่อนๆน่าจะเบื่อกันแล้วแหละก็คือตัว Neutrogena Deep Clean Acne Foaming Cleanser นะครับราคาแค่189 บาทสำหรับ100 ml
ปกติเนี่ยอิงจะแนะนำสำหรับคนที่เป็นสิวแต่ว่ามันก็สามารถช่วยเรื่องความกระจ่างใสได้เหมือนกันเพราะว่ากรด BHA หรือว่า salicylic acid เนี่ยมันมีฤทธิ์ของการช่วยผลัดเซลล์ผิวให้หลุดออกไปได้เร็วขึ้นและ 0.5% ที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นที่อ่อนโยนมากๆแล้วเขาก็ใช้สารทำความสะอาดหรือว่า surfactants ตัวอ่อนโยนนะครับอย่างเช่น glycinate แล้วก็ isothianate และที่สำคัญราคาดีมากนะครับอิงแนะนำว่าให้ใช้สำหรับทั้งหน้าแล้วก็ตัวไปเลยเอาละครับและนี่ก็คือรูทีนสำเร็จรูปของเราที่เพื่อนๆสามารถเอาไปลองปรับใช้ให้เข้ากับสภาพผิวได้เลยในช่วงตอนเช้าล้างหน้าแล้วก็ตัวด้วยโฟม BHA ตามด้วยวิตามิน C แล้วก็กันแดด SPF 50 บวก PA บวก 4 ตัวในช่วงตอนเย็นนะครับจะล้างหน้าด้วยโฟมตัวเดิมหรือว่าจะเลือกตัวที่ไม่มีกรดก็ได้เหมือนกันหลังจากนั้นตามด้วยวิตามิน C แล้วก็ตบท้ายด้วย Moisturizer Niacinamide จะเห็นว่าในรูทีนที่อิงสร้างขึ้นมาเนี่ยมีทั้งตัวกัน UV ตัวปิดประตูโรงงานตัวหยุดรถขนส่งแล้วก็ตัวช่วยผลัดเซลล์ครบเลยซึ่งนี่แหละคือเคล็ดลับในการสร้างรูทีนไวท์นิ่งที่เห็นผลที่สุดแน่นอนว่ารูทีนนี้เนี่ยยังไงก็ต้องใช้เวลาหลายอาทิตย์ถึงหลายเดือนถึงจะเห็นผลเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำใจให้ร่มเอาไว้นะครับแล้วก็ใจเย็นๆอิงอยากฝากเอาไว้เลยว่าอย่ารู้สึกกดดันตัวเองมากจนลืมรักผิวในแบบฉบับของมันอันนี้เนี่ยอพพลายได้กับทุกปัญหาผิวเลยนะครับไม่ว่าคุณจะมีสิวมีริ้วรอยมีจุดด่างดำไม่ต้องให้ค่ากับ beauty standard ที่สังคมเซตไว้มากจนเกินไปนะครับเราจะมีชีวิตที่แฮปปี้มากถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้อิงด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงเนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนในวันนี้แล้วไว้แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ